บาดเจ็บของคนเราหรือการสูญเสียมันมี 3-4 อย่างปะครอบครัวคนรักหน้าที่การงานสุขภาพซึ่งในช่วงเวลาปี 2019 เนี่ยทั้งหมดทั้งปวงมาหมดเลยสิ่งที่เจ็บปวดและต้องยอมรับที่สุดคือ 1. เห็นความเปลี่ยนแปลงของแม่ 2. เขาจำเราไม่ได้เวลาไปหาคุณแม่พอออกจากบ้านคุณแม่บางทีจะจอดรถร้องไห้เลยเราเองเราก็ป่วยแล้วเราเบื่อมากกับคำว่าสู้ๆนะเดี๋ยวดีขึ้น no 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 เราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นแล้วเราไม่ได้อยากใช้คำนั้นกับแม่อะไรในคำว่าสู้ๆนะที่มันรู้สึกเฮิร์ตเราก็พิการทางใจเราเหมือนกันสู้ๆนะบางทีแบบสู้ไงอีกว่านี่สู้สุดชีวิตแล้วเว้ยใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับกดเลยครับกดสิครับกดยังครับกดหน่อยนะกดยังอ่ะ please กดนะครับอย่าลืมนึกถึงโปรบิก้าโปรไบโอติกเจนใหม่สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายแบรนด์โรสโกได้ทั่วประเทศเลยค่ะโปรบิก้าลำไส้ดีชีวิตดี Oh, good. You look radiant. You look radiant too Luminous แต่ไอ มาก ตกเก้าอี้ตลอดเวลาเลย หลายคนเขาเรียกพี่ต่ายตอนนี้ก็คือรู้สึกไงเวลาเขาเรียกอยู่ว่าฉี่ฝรั่งแม่ฉี่ฝรั่ง น่ารักดี อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เราจะได้มีโอกาสฟังเรื่องราวของคนหนึ่งที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วไม่ใช่แค่หน้ามือธรรมดาเพราะว่ามันสุดขั้วมากเพราะว่าสภาพในวันหนึ่งกับสภาพวันนี้มันเปลี่ยนไปเป็นคนละขั้วแล้วถ้าเกิดใครไม่ได้อยู่กับพี่ต่ายเหมือนที่วูดดี้อยู่ในรอบ5 6 7 10 ปีใช้คำนี้วูดดี้อยู่แบบ15-20 น่าจะใช้คำว่า20 ปี20 ปีแน่นอนกับ20 ปีคนเราก็ต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมแต่ต้องยอมรับว่าพลังงานภายในของพี่ความต้องการการใช้ชีวิตหลักการมันเปลี่ยนไปหมดเลยแต่ที่สำคัญวันนี้เราจะได้เห็นจุดเริ่มต้นซึ่งน่าจะเหมือนหลายๆคนที่มุ่งมั่นทะเยอทะยานพลังมาเต็มมากแล้วก็จุดหนึ่งที่มันตกอยู่ในห่วงที่มันต่ำมากแต่ได้ปัญญาเยอะมากกับสิ่งนั้นและจุดหนึ่งที่มันสว่างขึ้นและมันชัดขึ้นวันนี้ใครที่อยู่ในจุดที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถไปต่อได้กับชีวิตรู้สึกว่ากายของฉันมันป่วยจนฉันไม่สามารถจะรักษาตัวเองได้ฉันหมดหวังกับชีวิตอยากให้ดูจนจบและคุณจะได้รับพลังจากแม่ชีฝรั่งคนนี้ไปแม่ชีฝรั่งวันนั้นที่เรารู้จักกันแรกๆชีวิตของพี่ให้นิยามดีกว่าว่าเป็นคนแบบไหนแต่นิทราในวัย20 ปลาย20 ปลายเหรอคะ30 ต้นๆอีกไหมก็สุดๆนะเราเจอกันช่วงนั้นก็บ้างานเต็มที่เป๊ะซูเปอร์ของซูเปอร์ perfectionist ถ้ามีคำนั้นอยู่ในโลกนี้คือทุกอย่างต้องเป๊ะใช้ชีวิตเต็มที่และจริงจังกับทุกอย่างอย่างงานก็เช้าตรู่ตื่นมาต้องออกกำลังกายช่วง MTV ผ่านไปก็เป็นช่วง Men's Health ที่เราเป็นบก.ผู้หญิงคนเดียวในโลกอะแล้วการที่จะทำให้ผู้ชายเชื่อเราได้ว่ามาลงปกเราเถอะหรือว่าคือนึกออกมากระแสตอนนั้นกระแสสุขภาพมันไม่ใช่สิ่งที่แบบทุกคนยอมรับแล้วอยู่ๆคนก็มองจาก entertainment อยู่มาทำงานด้านนี้หรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบโอ้ทุกคนตื่นมาออกกำลังกายถ่ายรูปฉันออกกำลังกายอยู่นะทุกคนแอนตี้ในช่วงหนึ่งแล้วเราต้องทุกคนแอนตี้เรื่องสุขภาพเหรอในวันนั้นมัน20 ปีแล้วเนาะมันแอนตี้ยังไงนะพี่แอนตี้ก็คือแบบแทบจะต้องกราบเท้าให้มาขึ้นปกพูดตรงเลยนะหมายถึงว่าผู้ชายที่ดูแลสุขภาพต่างๆโดยเฉพาะดาราต้องกราบให้เขามาขึ้นปกก็ไม่ได้กราบในความเป็นจริงแต่ความรู้สึกของคนทำงานในทีมเราใช่เพราะจากงานเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เราสร้างคอนเสิร์ตอยู่ยุคพ่อแม่ยุค20ลบอายุตัวเองไปอ่ะคนไม่ได้ออกกำลังกายหรือคนจะบอกว่าฉันตื่นมาฉันสวยเลยฉันตื่นมาฉันหล่อเลยอันนี้ไม่ได้พาดพิงใครนะคะแต่หมายความว่าไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆเราต้องบอกเขาว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งดีหรือเราจะต้องบอกว่าขอเวลา6 เดือนได้ไหมอยู่มาขึ้นปกอยู่ไปทำสูตรนี้แต่มัน1 ปีแรกนะคะที่เป็นอย่างนั้นจำได้ว่าไม่พูดชื่อใครเลยเนาะเอาเป็นว่าแบบดาราตัวท็อปหมดเราไม่ใช่คนเท่ในยุค1 ปีเราเป็นคนว่าอะไรของชีมาทำออกกำลังกายทางที่ในอเมริกากำลังเป็นสิ่งที่นิยม
มันยากมากเลยที่จะบอกรบกวนกรุณามาขึ้นปกมาสนับสนุนว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่วันในวันนั้นพี่ต่ายก็ทำให้นิตยสารนั้นเป็นที่รู้จักแล้วก็อยู่แถวหน้าคำถามที่ถามต่อมาก็คือว่ากับความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราไปยึดติดกับความสำเร็จแล้วโหยหาความสำเร็จต่อเนื่องไหมแน่นอน 100% เป็นจริงๆแล้วตั้งแต่เด็กเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเกิดมาในครอบครัวหมอแล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนวันนู้นนะเราอาจจะโยนไปที่ตอนเด็กๆเราอยู่ในครอบครัวต้องเป็นคนเก่งต้องเรียนดีต้องแต่ณวันนี้มองไปไม่มีเกี่ยวอะไรกับพวกเขาเลยเราทั้งหมดที่สร้างกระบวนการเหล่านี้ในตัวเราก็คือไต่ก็ต้องเรียนที่1ต้องสอบเทียบต้องอยู่นู่นต้องนี่คือมองจากวันนี้ที่มองกลับคือวันนี้ชอบการใส่แตะมากเลยนะคะวันนู้นไม่มีทางเลยที่จะแบบลากแตะไปไหนไม่มีทางส้นสูงอย่างน้อย3 นิ้วขึ้นลงรถไฟฟ้าความโง่เนาะคือภาพลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญแต่มันก็เป็นสิ่งสำคัญจริงๆถ้าเราใช้มันเป็นแล้ววางมันเป็นแต่ณวันนั้นวางไม่เป็นขยายความคำว่าวางไม่เป็นสิพี่ต่ายวางไม่เป็นให้กลไกของสังคมไหลตามอะค่ะเหมือนนี่คือกลไกของสังคมกลไกของการทำงานภาพลักษณ์ต้องแปะณวันนู้นนะถ้าเรารู้มันแล้วใช้มันให้เป็นก็แค่นั้นเองอะแต่เราเอาตัวเราไหลไปตามสิ่งเหล่านั้นอารมณ์ไปด้วยอะค่ะคือไม่ได้เพียงเข้าใจตัวไปเล่นกับมันอยู่ต้องทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ทุกอย่างฉันทำได้เป็นบก.ต้องวิ่งเป็นหนังสือผู้ชายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวิ่งจากต้นหาดพัทยาไปจนจบเราก็วิ่งกับเขามันบ้าไปป่ะคือจริงๆเราก็แค่ไปยืนสวยๆแล้วก็ให้กำลังใจก็ได้แต่กลไกลูกค้าอยากเห็นเราอยู่ตรงนั้นมันมีสมมติว่า10เราไปเป็น10เราอาจจะเป็นแค่8ก็ได้ต้องรู้ไม่ไปตามกลไกอ่ะเข้าใจกลไกแล้วรู้วางอ่ะเข้าไปแล้วออกมาเข้าไปแล้วออกมาได้ไม่ใช่ว่า10คือ10หรือ20ในการใช้ชีวิตในการบริหารงานในการอยู่กับผู้คนมันน่าจะเหนื่อยมากเลยนะคนทำงานให้เราโชคดีที่เขาอยู่กับเราเป็น10-20 ปีเราก็คงต้องมีความน่ารักบ้างเปล่ามั้งไม่รู้แต่จุดไหนที่มันระเบิดเพราะว่าพอระเบิดปุ๊บเนี่ยมันเรียงมาเป็นขบวนเลยของพี่ต่ายเนี่ยมันเหมือนกับเรียกว่า snowball effect ก็คือหิมะมันจะเป็นก้อนเล็กๆก่อนแล้วมันกลิ้งลงเขาถ้าเปรียบเทียบเนาะกับให้เห็นภาพที่มันชัดพอมันกลิ้งลงมาเนี่ยมันก็พอกพูนมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ระเบิดถามพี่ต่ายว่ามันเริ่มต้นตรงไหนที่รู้สึกว่ามันช็อกละจริงๆมันเริ่มมานานนะคะเพราะว่าเอาสั้นๆก็จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นภูมิแพ้ภูมิตัวเองเคยตาบอดตาบอดเป็นคำที่แรงไปมองไม่เห็น6เดือนถ้าเรานิ่งในจุดเวลานั้นเราจะเข้าใจว่ามันมาเตือนเราเป็นระยะว่าเรานึกว่าเราดูแลร่างกายเราดีเราออกกำลังกายเราก็นั่งสมาธิตลอดเวลามันก็แค่แบบพีซชั่วคราวอีก24ชั่วโมงเราไม่ได้พีซไปทั้งวันหรือมีสติไปทั้งวันอะเราเหวี่ยงมากแล้ว snowball อะไรก็ตามที่วูดดี้เล่าเนี่ยมันมีมาเตือนตลอดรถชนรถคว่ำถ่ายรายการขาไปติดในท่อต้องงัดออกมาคือถ้าจำได้พี่เดินไม่ได้ตลอดเวลาติดกันเป็นทุกปีนั่งรถเข็นนั่งวีลแชร์แต่ตอนนั้นไม่ได้มองว่ามันคือการเตือนจากมันมีนิดนึงนะคะแล้วมันก็ลืมตัวทีนี้ถ้าวูดดี้ถามมันมีตอนที่ประดังที่สุดประดังแรกนี่คือตอนไปเล่นกีฬาตกเขาเทียบเท่ากับตึก15ชั้นก็ยังไม่ตื่นทีเดียวเนาะจำไม่ได้หรออยู่ในวีลแชร์จำได้แต่ว่าจำไม่ได้ว่าตก15ชั้นสูงขนาดนั้นอ่ะสูงขนาดนั้นอ่ะแล้วยังมานั่งอยู่ตรงนี้ได้มันต้องมหัศจรรย์มากต้องขอบคุณเลยบางอย่างนะพี่ต่ายตึก15ชั้นตกลงมาแต่มันควรจะตื่นตั้งแต่ตอนนั้นไหมตอนนั้นก็ไม่ตื่นชั่วคราวตื่นอย่างนี้ดีกว่าขออนุญาตขอบคุณพี่หนูแหม่มเห็นเราบางอย่างพาเราไปปฏิบัติธรรมครั้งแรกนั้นคือน่าจะ20-25 ปีที่แล้วนะที่หมู่บ้านพลัมก็บอกว่าเฮ้ยอยู่แบบชีวิตอยู่โดนอะไรมากมายเลยเขามองเราบางทีเราต้องให้กัลยาณมิตรที่ดีมองเราแล้วหยิบยื่นเราช่วยเรานึกออกไหมคะแล้วก็ไปกันทั้งครอบครัวมันตื่นนะคะทุกอย่างที่เราทำมันเป็นเมล็ดพันธุ์ฝังอยู่แล้ววันนึงมันเติบโตให้เรามันมีเชื้อค่ะวันนึงมันคลิกแน่แต่เพียงแต่ว่าเรายังไหลตามโลกไหลตามกิเลสอะเยอะมากนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นการตื่นเป็นระยะแล้วก็กลับไปแต่ก็จะรู้ว่าไปเล่นโยคะหรือกลับบ้านแล้วนั่งสมาธิทำไมมันดีจังแล้วก็ชอบอ่านหนังสือธรรมะแต่ก็ไม่ได้แบบซาบซึ้งลึกซึ้งเราอ่านวันนี้กับอ่านอีก10 ปีมันก็ตามเหตุปัจจัยมันจะต่างกันไปใช่ไหมก็นอนนิ่งอยู่ก็เจ็บปวดกายก่อนเนี้ยจะรู้จักกายมากกว่ารู้จักใจ
เพราะฉะนั้นแล้วแต่กายเพราะเราต้องใช้กายนี้ทำมาหากินใจจะคิดแต่สมองที่พัฒนาเหมือนนอนนิ่งขยับไม่ได้ใจก็จะดูกายว่ามันเจ็บมากนะคะตกเขานั้นนะแต่ไม่ได้คิดว่าใจรู้สึกยังไงตอนนั้นไม่รู้เรื่องหรอกรู้แค่ว่าเดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่อเดี๋ยวต้องมีอะไรต่อนี่คือพีคสุดของชีวิตในแง่ของร่างปะร่างตอนนั้นพีคแรกภูมิแพ้ภูมิก็มากัดก่อนร่างกาย attack เป็นจุดๆไปก็วางได้ไม่รู้สึกอะไรรู้สึกแค่ว่าทำไมคนรอบข้างร้องไห้เราไม่เห็นตายเลยทำไมเขาร้องไห้เรายังไม่ตายเรายังมีชีวิตอยู่เราเป็นคนเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนได้เป็นไปได้เชื่อมั่นในความนี้ว่าถ้าเราเซตใจเราหายได้ถ้าเราเซตใจเราไปถึงจุดหมายได้มักจะโฟกัสจุดหมายมากกว่า now ตอนนี้แล้วก็พีคสุดคือตอนที่2017-18ที่วูดดี้ทนไม่ไหววูดดี้แบบพี่แต่ต้องไปอินเดียกับวูดดี้เราไปอินเดียด้วยกันหลายรอบแต่รอบสุดท้ายคือต้องไปกราบองค์ดาไลลามะที่ตอนนั้นนอนติดเตียง6 เดือนนะคะใช้ก้นคลานคืออยู่ตื่นมาร่างกายขยับไม่ได้เข่าเจ็บเคยผ่าเข่าที่ตกเขาแล้วก็หลังเนี้ยหมอนรองกระดูกเคลื่อนทุกจุดแล้วก็ลามทุกจุดแล้วก็คอแล้วตอนหลังก็ลามไปที่คอมันแครกนะคะก็คือแม้กระทั่งตรงนี้ก็เคลื่อนแล้วหมอไม่อยากให้ขยับร่างกายเพราะสามารถเป็นอัมพาตได้ตอนนั้นนี่คือรัวแล้วก็คุณแม่เป็นอัลไซเมอร์จุดที่คุณแม่กำลังรู้ว่าตัวเองสูญเสียความทรงจำมันเป็นมีดบาดหัวใจคุณแม่แน่นอนแล้วเราเองเราเนี่ยเสียงยังสั่นอยู่แล้วนะเรารู้สึกว่าแบบเราทำอะไรไม่ได้อะเราเปลี่ยนแปลงกรรมเขาไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เราจะพูดสงสารหรืออะไรเราทำอะไรไม่ได้เลยเราได้แต่ดูแล้วจับมือกุมมือเพราะว่าเหมือนเราเองเราก็ป่วยแล้วเราเบื่อมากกับคำว่าสู้ๆนะเดี๋ยวดีขึ้น noเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นแล้วเราไม่ได้อยากใช้คำนั้นกับแม่เพราะเราได้แต่แบบจับมือเหมือนแค่นั้นเองอะอะไรในคำว่าสู้ๆนะที่มันรู้สึก hurt ในปี 2017-18 ที่เดินไม่ได้เลยนะคะในตอนนั้นเราก็นึกว่าสงสัยเดินแล้วเดี๋ยวเป็นอัมพาตแน่แล้วชีวิตนี้คือทำใจแล้วว่าไปหาหมอ7 คนแล้วพูดไม่เหมือนกันเลยสักคนว่าแบบเราเป็นอะไรกันแน่ทำไมมันเคลื่อนหมดทุกจุดแล้วเราก็อยากออกไปข้างนอกใช่ไหมคะตอนนั้นก็ทำงานที่บ้านก็วีลแชร์นี่แหละแล้วก็ลูกเข็นไปก็ไปห้างอยากเจอผู้คนนะคะแล้วก็ตอนนั้นสิ่งที่คนพูดมี2 สิ่งเหมือนบูลลี่ทางเวิร์ดทางวาจาก็จะพูดว่าเนี่ยยูเห็นไหมปลุกปั้นให้คนออกกำลังกายกันเนี่ยเห็นไหมล่ะว่ามันไม่ดีการออกกำลังกายดูยูสิแล้วก็คือหนึ่งในใจก็แบบโหต้องขนาดนี้เลยเหรอเราก็พิการทางใจเราเหมือนกันนะกับวันนี้ที่เราเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงออกกำลังกายเราเขียนโยคะเบสเซลเลอร์มา2 เล่มแล้วเราอยู่ในวีลแชร์ฮัลโหลบอกเราว่าเดี๋ยวมันดีขึ้นก็ได้อันที่2อาจจะเจอว่าเข้ามามันเหมือนเป็นเส้นบางมากอะเห็นอกเห็นใจกับเหยียดหยามมะใช่ไหมก็จะบอกสู้ๆนะเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วเราก็แบบเฮ้ยดิฉันอยู่ในวีลแชร์สู้ไงวะหมอพูดไม่เหมือนกันเลยสักคนไปต่อไงอ่ะบางทีเราก็หลุดใช้คำนี้เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้เขาไม่รู้จะหาคำอะไรอ่ะที่ให้เราแบบ get well soon ใช่ไหมคะแต่สู้ๆนะบางทีแบบสู้ไงอีกว่านี่สู้สุดชีวิตแล้วเว้ยขอโทษนะนึกออกไหมแบบเราเข้าใจทั้ง2 ฝั่งเราเข้าใจทั้ง2 ฝั่งทั้งคนที่อยากจะให้กำลังใจแต่ไม่รู้จะใช้คำไหนเผอิญไอ้คำว่าสู้ๆสำหรับคนที่สู้มาสุดชีวิตแล้วเนี่ยจนมุมห้องแล้วมันเป็นแค่การตอกย้ำแล้วมันยิ่งเจ็บปวดว่าเธอกำลังบอกว่าฉันไม่สู้เหรอเท่านั้นเองแต่ประเด็นที่มันถกเถียงบูดี้ก็เคยโพสต์ลงในโซเชียลบอกว่าเราไม่อยากจะได้ยินคำว่าอย่าคิดมากหรือสู้คำนี้เยอะมากจนมันกลายเป็นดราม่าแล้วแต่เราก็เข้าใจว่ามันก็มีอีกหลายคนที่สมมติไม่ได้เจอเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแค่คำนี้ยูจะมาเยอะแยะอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เราละไว้ในฐานที่เข้าใจแปลว่าและเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ณตอนนี้นะครับก็คงเข้าใจที่เราพูดหรือว่าอาจจะคอมเมนต์บ้างโดยที่ไม่มีเจตนาดังนั้นเราเข้าใจทุกฝ่ายนะครับดูไปด้วยก็คอมเมนต์ไปด้วยว่าชีวิตของคุณคล้ายกับต่ายนิทรายหรือไม่หรือว่าเจอกับอะไรแบบนี้และก้าวผ่านมาอย่างไรเราจะได้ร่วมกันนะครับดูคอมเมนต์แล้วก็แชร์มากกว่าแค่ฟังเอา2 คนพูดนะครับถามก่อนกลับไปนิดนึงว่าการมีผู้ใหญ่ในบ้านที่เป็นอัลไซเมอร์หลายคนกำลังจะเจอชีวิตของการดูแลพ่อแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์มันเป็นยังไงแล้วมันอยู่กับสิ่งนั้นและมีวิธีหรือแนวคิดยังไงที่มันทำให้มันโอเคกว่าการเผชิญหน้าในความทุกข์ยาก1เลยนะคะแต่ไม่ได้อยู่ในบ้านเดียวกับคุณแม่อันนี้ต้องให้เครดิตคุณพ่อมากๆวูดดี้ก็เห็นคุณพ่อเป็นหมอแล้วคุณพ่อรักแม่มากคุณแม่โชคดีที่มีคุณพ่อดูแลขนาดนั้นแล้วรับได้
2พี่สาวแต่อยู่ในบ้านนั้นพี่สาวนี่คือประเสริฐสุดดูแลทั้งพ่อทั้งแม่ดีมากแต่แค่เป็น supporter เพราะเป็นลูกคนเล็กที่สนิทกับแม่วกกลับมาคำที่วูดดี้พูดแรกสุดเลยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจากจำไม่ได้เหมือนพูดประโยคเดิมๆตลอดเวลาจำไม่ได้เหมือนมีดวางอยู่ตรงนี้คุณแม่ชอบทำอาหารมีดวางอยู่ตรงนี้แล้วก็มีดอยู่ตรงไหนซึ่งเราก็เป็นบางทีลืมกุญแจรถลืมโทรศัพท์ใช่ไหมคะแต่อันนี้มันจะมีความแตกต่างกันซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือเรานั่งประชุมอยู่ตอนนั้นคุณแม่ก็ยังเป็นพาร์ทไทม์สอนหนังสือก็จะโทรมามีเรื่องราวต่างๆที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้เล่าให้เราฟังจนเราฟังแล้วเราจะช็อกในใจแม่เป็นอะไรอ่ะนี่ไม่เหมือนแม่เราเนาะนี่ขนาดเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นเฟสต่างๆมันจะค่อยๆเรียนรู้แต่มันก็จะมีสิ่งที่เจ็บปวดแล้วต้องยอมรับที่สุดคือ1เห็นความเปลี่ยนแปลงของแม่2เขาจำเราไม่ได้ Who are you หนูอยู่ในบ้านไอครั้งแรกที่เขาพูด โอ้โห เขาพูดว่า ไปรับคุณแม่มาบ้าน1 อาทิตย์คุณแม่จะมาอยู่ที่บ้านด้วยแล้วก็อยู่ๆนั่งคุยกันแต่ก็เดินไปเอาขนมให้คุณแม่กลับเข้าห้องแม่ก็มองอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ Who are you แต่ก็นึกว่าพูดกับคนข้างหลังเราอาจจะเป็นลูกเราหรือค่ะฮะ What ฮะตอนนั้นช็อกมากจำแม่นเลยแบบโอ้โหเสียงดุมากคนอัลไซเมอร์จะมีการเปลี่ยนแปลงมีอารมณ์แปรปรวนอาจจะโกรธได้คุณแม่จริงๆเป็นคนน่ารักเบิกบานก็จะเป็นอยู่ๆก็จะเป็นปุ๊บโกรธแล้วก็เหมือนไล่เราออกจากบ้านเราที่เป็นบ้านเราเองแล้วตอนนั้นเราช็อกมากเราก็เหมือนน้ำตาซึมมากอะค่ะเพราะว่าเฮ้ยอะไรอะแล้วก็ไล่เลยอะมันเป็นอดีตแต่มันก็ไม่ค่อยจำอะแต่รู้สึกเจ็บมากแล้วมันก็จะมาเป็นระยะคือเวลาไปหาคุณแม่พอออกจากบ้านคุณแม่บางทีจะจอดรถร้องไห้เลยอะแล้วเราเองก็ป่วยอยู่ตอนนั้นนะคะที่เดินแทบไม่ได้คือคนป่วย2 คนจับมือนอนด้วยกันนะคะตอนนั้นคือร้องไห้ตลอดเวลาจนกระทั่งคุณแม่นอนนิ่งอะค่ะนอนนิ่งอย่างเดียวเลยอะนอนนิ่งเป็นปีๆมันเป็นจนมีแผลกดทับมันเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกขณะจนกระทั่งวันหนึ่งคุณแม่ก็จากไปและน่าจะเป็น1 ในวันที่เศร้าที่สุดในชีวิตของพี่ตายนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างที่พี่ตายกำลังหาทางออกหาหนทางพี่ตายน่าจะเดินทางไปแสวงหาคำตอบที่จะเยียวยารักษาตัวเองหลายทางด้วยกันแต่สิ่งที่พี่ตายค้นพบและนั่นคือหัวใจสำคัญที่เกิดการเปลี่ยนแปลงและทำให้พี่ตายยอมรับสภาพความเป็นจริงมันคืออะไรเพราะไม่อยากจะบอกว่ามันคือธรรมะอย่างเดียวแต่คิดว่ามันเป็นอะไรที่มันมากกว่านั้นที่คำว่าธรรมะไม่สามารถนิยามได้ไม่สามารถจำกัดความได้ด้วยคำว่าธรรมะงั้นพี่ตายแชร์ดีกว่าว่าที่ผ่านมาทั้งหมดจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยมันคืออะไรที่พี่เจอที่พี่เห็นและที่พี่อยู่กับมันขออนุญาตย้อนไปว่าเราไม่ได้พูดถึงป่วยใจครับเป็น panic attack ขั้นรุนแรงนะคะเพราะว่าจริงๆการบาดเจ็บของคนเราหรือการสูญเสียมันมี 3-4 อย่างปะครอบครัวคนรักหน้าที่การงานสุขภาพซึ่งในช่วงเวลาปี 2019 เนี่ยทั้งหมดทั้งปวงมาหมดเลยมันหนักอะมันแพนิคมันกลับมาค่ะจริงๆในชีวิตเป็นมานานแล้วตั้งแต่ทำงานมันก็จะมีวิธี handle มันเช่นเราจะเป็นแพนิคเราไม่ค่อยรู้เราจะเป็นโรคกลัวที่แคบเราจะไม่ได้มันไม่เหมือนยุคนี้คนมันมีข้อมูลเยอะยุคนั้นมันไม่มีแล้วอยู่ต้องปฏิเสธอยู่เป็นน่ะอยู่เป็นบก.หนังสืออ่ะ you cannot อยู่ไม่ป่วยไม่ได้อยู่ต้องดูดีอยู่ต้องเป๊ะแล้วเราประสาทเองอะเราต้องสวยเราต้องดูดีเราต้องไปหาลูกค้าเราป่วยไม่ได้สมมุติเราเข้าลิฟต์แล้วเราอึดอัดเนี่ยไต่ก็จะรู้สึกเชคกี้อะค่ะแต่ก็เฮ้ยไงวะหรือเข้าที่จอดรถมืดๆแต่ก็จะต้องมีเทคนิคว่าเจ๊ลงก่อนเนาะเพราะ energy ไม่ดีแล้วก็ทำเป็นเดินวนไปวนมาจนหายแต่เมื่อ 2019 เนี่ยมันทุกอย่างมาเยือนเนี่ยแพนิคมาแบบขั้นมหึมามหัศจรรย์ก็คิดว่าต้องจัดการบางอย่างแล้วมันเยอะโชคดีที่ตอนปิดธุรกิจมันก็มีเงินก้อนลูกก็เริ่มโตแล้วมันแบบเฮ้ยพอทีอะ investment ใดๆในโลกเนี้ยสู้ investment กับใจเราไม่ได้อะแล้วจริงๆต้องกลับไปบอกว่าวูดดี้นะที่แบบมีบุญคุณกับพี่อะวูดดี้จำได้ไหมตอนวูดดี้บวชแล้ววูดดี้บอกว่าอยู่ต้องลองบวชดูนะตายนิทราแล้วอยู่จะรู้ว่ามันดียังไงจำได้แล้วแต่ไม่เคยเข้าใจอะค่ะแล้วตอนนั้นสามีก็บวชนะปีนั้นแล้วเราก็ต้องไปเยี่ยมตลอดทุกครั้งที่ไปหนองป่าพงไปสามีย้ายหลายที่เรารู้สึกเฮ้ย
มันเหมือนตื่นรู้อะค่ะมันเหมือนตระหนักรู้ว่าในบางอย่างข้างในมันสงบแต่มันไม่ใช่สงบเหมือนเรานั่งสมาธิใน10-20 ปีที่ผ่านมามันสงบแบบเข้าใจแล้วเริ่มวางได้ทีละอย่างจนเรารู้สึกว่าถ้าคุณแม่เสียเราอยากบวชเราทดแทนบุญคุณคุณแม่ช่วงปีที่ผ่านมาตอนที่ทราบว่าพี่เนี่ยได้นำเอาสิ่งที่พี่ได้เรียนรู้เพราะว่าหลายคนก็รู้บ้างว่าพี่ต่ายใช้เรื่องของพลังเสียงคลื่นเสียงมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคล้องภาษาไทยไม่แข็งแรงอีกโบถ้วยอะไรนะขันแล้วมันมีหลายตัวนะมีหลายแบบมีขันมีกองซึ่งบทต่ายนี่ทรามาก่อนการเวลามากเพราะวันนี้เนี่ยเรื่องของ sound therapy sound healing singing bowl ต่างๆเนี่ยมันโอ้โหมันเป็นที่นิยมกลายเป็นเรื่องแมสจริงๆพี่ต่ายแล้วคนต้องการการเยียวยาเยอะแต่พี่ต่ายก็ได้มีโอกาสฝึกก่อนหน้านี้มานานมากแล้วก็เล่นแล้วก็ช่วยวูดดี้ในหลายๆวาระด้วยกันในเวลาเดียวกันเรื่องการปฏิบัติธรรมเรื่องการทำสมาธิเรื่องการให้คนเข้าใจของวิปัสสนาพี่ก็อยากแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับผู้คนแต่พี่แต่พูดมาให้ผมฟังมานานมากแล้วว่าเนี่ยอยากจะได้มีโอกาสทำอะไรบางอย่างเพื่อมอบทางออกให้กับทุกๆคนที่เจอกับความทุกข์ไม่ว่าจะทุกระดับไหนก็ตามพี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าอวิหิงสาปะอวิหิงสามูลนิธิอวิหิงสาคำนี้หมายความว่าอะไรการอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนี่คือหิงอวิหิงสาถ้าสันสกฤตอหิงสาอวิหิงสาขอทวนอีกครั้งมันคือการอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์เป็นแสงสว่างในยามมืดมิดของผู้คนมูลนิธินี้ช่วยเหลือเรื่องคนเปราะบางทางใจแห่งประเทศโดยเฉพาะเป้าหมายของมันคืออะไรอวิหิงสาก็เป็นมูลนิธิที่เราตั้งขึ้นมาคือพอเราทำงานด้านนี้เยอะคือเราช่วยเหลือคนที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยมีคนปากต่อปากที่ป่วยใจเป็นแพนิคไม่สบายใจทุกข์ใจเครียดใจอยู่ๆก็มาหาหรือว่าเราเดินทางไปสอนที่โรงพยาบาลให้กำลังใจที่ในเรือนจำบ้างอะไรบ้างลูกสาวก็บอกแม่ตั้งมูลนิธิเถิดเพราะว่าเราก็มีเครือข่ายทางด้านแพทย์มีเครือข่ายเพื่อนที่ทำงานจิตบำบัดนักจิตบำบัดจิตวิทยาจิตแพทย์จะได้เป็นพื้นที่ที่มีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเหลือให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับการทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นเปราะบางทางใจเป็นขั้นลึกนะคะ panic depression ADHD bipolar เดือนนี้หรือวันนี้เราอาจจะโฟกัส panic แต่เราก็จะมีข้อมูลอื่นๆมีทั้ง on ground off ground activity on ground ก็จัด events ทุกเดือนอยู่แล้วที่วัดบวรนะคะแล้วก็จะมีจัดที่อื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางศาสนาเช่นศาสตร์อื่นเพราะแต่เชื่อในทุกๆศาสตร์แต่เชื่อในทุกๆศาสตร์บางคนอาจจะไม่ใช่ธรรมะบางคนอาจจะเป็นชิกงเพราะชิกงอยู่เดินอยู่ก็หายอยู่เดินอยู่แกว่งแขนอยู่ grounding มันก็จะทำให้มีสติทันทีรู้ตัวฝึกรู้เนื้อรู้ตัวฝึกคลายทุกข์ฝึกไปไอซ์บาร์ฝึกทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้อยู่รู้สึกดีขึ้นแล้วอยู่ก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเราก็จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สมมติว่าวูดดี้มีเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปันเรายินดีที่จะ hear your story เพื่อการแบ่งปันนั้นจะสามารถส่งต่อให้คนอื่นที่เขาอ่านหรือได้ยินข้อมูลนี้ว่าเขาเป็นอยู่หรือเปล่าหรือคนใกล้ตัวเขาที่ไม่เคยเข้าใจว่าคนแพนิคเป็นอะไร depression คืออะไรจะได้เขาเป็นอยู่เราจะรับมือยังไงหรือพาเขาไปหาหมอหรือมาหาเรามาคุยกับเราในพื้นที่นี้มันเป็นมูลนิธิที่ตั้งใจมากๆที่จะช่วยส่วนรวมโดยนำผู้เชี่ยวชาญมารวมกันและทำให้ทุกคนรู้สึกอุ่นใจค่ะมั่นใจว่าหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าอยากจะอ่านเพิ่มเติมเขาสามารถไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างพี่ตายตอนนี้คือมูลนิธิวิหิงสาเราจะมีข้อมูลผ่านภายใต้เพจชื่อ ground ใจมาจากอะไรครับ grounding ไงคะ grounding มีสติรู้ตัวแล้วก็ grounding เหมือนตอนเรากอดต้นไม้ grounding เรารู้ตัวปกติเวลาเราอยู่ในวันนี้วูดดี้รู้ตัวไหมตอนนี้ว่า grounding เท้าวูดดี้อยู่ที่นี่ where are you อยู่ตรงไหน grounding รู้ตัวอยู่ตรงนี้ใจวูดดี้อยู่ตรงนี้ไหมใจวูดดี้รู้สึกอะไรอยู่ happy เฉยๆแล้วคิดอะไรอยู่ grounding ground ใจเมื่อเราเอาใจเราที่ฟุ้งกับสู่สามัญมันจะเป็นใจที่รู้สึกตัวไม่ไหวไปตามความกลัวหรือแต่งเรื่องเป็นไดเรคเตอร์ให้เรากลัวมากขึ้น ground ใจมาทำตัวเองให้ ground ใจกัน